สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมมีเรื่องในนักเรียนมาเรียนพรุ่งนี้ผมเปลี่ยนแล้วขี้เกียจเอาชื่อนี้แหละเงินและเป็นผมพรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นนักเรียนเกมเมอร์ครับแล้ววันนี้ผมก็มีอีกแล้วผมขี้เกียจรีวิวแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องจะเป็นนักเรียนเกมเมอร์ต้องรีวิวแต่เกมนะครับผมครับแต่ผมเป็นรีวิวเกมของเฮียไหมขอโทษนะครับบ้านมันเนี่ยวันนี้ผมก็มีอีกแล้วนะครับเป็นรถไฟกับเครื่องบินที่บินไม่ได้ก็อยากจะดูหน้าชอบแล้ววิธีเล่นก็คือผมซื้อมาจากของเล่นเด็กปัญญาอ่อนนะครับอย่าด่านะเพราะแต่แล้วมันเคลียร์ตรงไหนเนี่ยนี่ใครชอบได้ให้เรียบร้อยอาจจะเป็นคุณนะครับแบบนี้แล้วก็โอเคแล้วเจ๊มันก็จะไปในเรื่องเลยแล้วใจเฮลิคอปเตอร์ว้าวเจ๋งมากแล้ววันนี้ผมเบื่อกูพอแล้วแต่วันนี้ก็แค่แค่นี้ครับแล้วนี่ก็คือคนที่เป็นเพื่อนแล้วเขาก็ทำคลิปเหมือนกันพอซันซาที่กำลังทำคลิปอยู่เหมือนกันได้ตัวเฮีย แล้วผมก็แค่นี้ครับจบนะครับ